ไอโยซับไกด์นะครับวันนี้เราก็มากับรายการสเปลโชว์เกมเมอร์นะครับเราก็จะมาเล่น GTA กันนะครับเราก็จะหาห้องเล่นนะครับแล้วเราจะโชว์กากนะครับแล้วก็เข้าไปเลยนะครับเราก็จะเปิดปืนให้ดูก่อนนะครับว่าแม่งจะโหดขนาดไหนครับโอ้โหปืนแม่งเยอะมากครับสุดยอดครับสุดยอดวันนี้เราจะเอาปืนอะไรไปเล่นดีเอาปืนเราจะเอาปืนอะไรดีเนาะผมก็จะเอาปืนนี้แล้วกันเราจะเข้าไปเล่นในห้องเลยนะครับผมก็เป็นอะไรไม่รู้เลยครับแม่งคันหลังมากเลยนะครับชื่อรายการผมก็เพิ่งมาคิดออกนะครับผมเลยเพิ่งมาทำโอ้แหลกครับแหลกมาแหลกแล้วครับแล้วก็จะทำการปรับเมาส์กันก่อนนะครับเสียงเกมโคตรดังเลยครับก็รอดูมันเล่นไปก่อนนะครับสวัสดีชาวทุกท่านนะครับแหลกมากเลยนะครับไอสัตว์ขี้นี่เราจะโชว์กากจะโชว์โอ้ยเฮียตัวหมามึงรู้มึงจะถามเฮียวะผมบอกนะครับผมจะโชว์กากนะครับถ้าเกิดดูกันแล้วก็ช่วยกันกดสมัครรับข้อมูลกันด้วยนะครับทีมเงินทีมไหนวะพี่ต้นทีมเงินแล้วก็จะมาเล่นกันต่อนะครับไอ้เหี้ยคนเดิมไอ้สัตว์ก็ผมบอกแล้วนะครับว่าผมจะโชว์กากก็เลยโชว์กากไม่จริงเลยนะครับเราแหวนปากแล้วก็รู้สึกว่าแม่งจะค้างนะครับค้างไหมเนี่ยโอ้ไม่ค้างครับโอ้ทีมผมตายหมดเกลี้ยงเลยนะครับทีมมันไม่ตายสักคนนะครับโอ้ทีมผมแม่งก็0-5นะทีมผม0-5นะครับ
ผมไม่ไปทางโน้นนะครับเพราะว่าแม่งมันชอบไหลกันนะครับผมก็ขออภัยด้วยครับได้ผมมันเสียงดังมาหน่อยนะครับเราก็จะทำการหามันก่อนนะครับโอ้ยรู้สึกว่าผมจะวนมาที่เดิมแล้วครับอุ้ยไอ้เหี้ยมันสนายกันมันโกนกันตลอดเลยเนี่ยนี่คุณฉีดน้ำไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรของมันน่ะพี่ต้นไอ้เหี้ยก็เท่โยโยเราแพ้แล้วนะครับนี่แล้วก็โชว์ปืนเทพนั่นนะครับเพราะว่าแม่งมันชอบโชว์ปืนกันนักนะครับผมก็จะทำการโชว์ปืนกับมันดึงนะครับไอ้สัตว์มาผมแม่งก็สูญตาย4นะครับจะทั้งเลยมังพองตายพองตายนะครับเด็กผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับไปเล่นแต่พวก GTA ไมค์คราฟนะครับเชี่ยเราก็จะปาระเบิดไปปาระเบิดไปนะครับปาระเบิดไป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 นะครับไอ้เหี้ยคนเดิมอีกแล้วนะครับไอ้สัตว์3-4 รอบแล้วนะครับเจอแต่ไอ้เหี้ยคนนี้แหละครับโอ้ได้บอกว่าได้จะโชว์ให้คนดูว่าผมกากนะครับพี่ต้นปูปูเอ้ยได้ด้วยเยสเพิ่งได้1 ตัวนะครับโอ้ยเย้โอ้1 ตาย 6โอ้ถ้าเกิดว่าใครจะมาพูดคุยว่าจะผมกากอะไรอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเกิดไม่มีรหัส YouTube นะครับก็เข้ามาใน Facebook ผมว่าเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
เรากลับมากันอีกแล้วนะครับเนื่องจากวันนี้ผมตายไปหลายครั้งเลยนะครับเราก็ฆ่าได้2 ตัวเลยนะครับไอ้เหี้ยลอยหลังไอ้สัตว์นี่แพ้เลยนะครับทีมผมก็ออกแม่งซะหลายคนเลยเชี่ยตุ๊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 ตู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 แล้วก็ค่ะไอ้เหี้ยคนนี้มันเฉยหลอยแล้วต้องหลายครั้งนะครับโอ้ยเหี้ยมันหลอยผมอีกแล้วนะครับหลังคอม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 
ผมก็แรกรอมันเกิดสักหนึ่งนะครับก็วินสุดท้ายนะครับถ้าเกิดจบหนึ่งรอบผมก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดวินนี้ผมชนะก็ยังไม่ลานะครับเราก็จะทำการนั่งหลอยมันนะครับเฮียแพ้นะครับโอ้โหจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ